มาจ้ามากินตำสั่วมีบักหอยพร้อมใส่บักหอยหน้าเนาะมันเชอรี่ต้มแล้วก็แกะหัวมันออกมีปลาทอด นี่ปลาทอดปลาเด็ดเดียวจริงวันนี้ฝนตกดีที่มีแดดเรียมก็ผักกระถินนี่แตงกวาก็ผักกาดมากินน้ำกันจ้ะแซ่บผู้ใดนอนก็ไม่ได้กินเนาะหอยธรรมชาติอยู่หลังบ้านบ่อหลังบ้านว่าเผ็ดปานไหนเผ็ดได้กินบ่ได้เนาะเป็นแซ่บตะกัวกรอบโอ้ย